ชุดประจำชาติต่อไปช่วยได้จริงๆชื่อชุด390 บาทเหลือแค่1ศิลปะณแดนซีเป็นศิลปะจากคนที่อยู่เป็นผู้ต้องขังทำการวาดมีพรสวรรค์จากการขังต้องขังสามารถวาดภาพในเวลาวาดใครที่กินจุเป็นเวลาพิเศษผู้ต้องขังใช้เวลาอิสระให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการวาดภาพคือคุณนาราเทพกระเทยเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานระหว่างอยู่ในคุกขอตั้งชื่อชุดว่าแดนซีอาร์ติสชุดประจำชาติต่อไปน้ำมาชุดประจำชาติต่อไปชื่อชุดมิดไซเบอร์ตรอนชุดนี้เสนอถึงความเป็นโรบอทของกระเทยที่หน้าแข็งเหมือนหินหน้าเธอแข็งแล้วโอ้โหชุดเธอแข็งกว่าใครบอกเลยนี่แหละค่ะ